สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนในเรื่องของการแปลบทสนทนากันนะครับสำหรับบทสนทนาในวันนี้นะครับจะคุยกันถึงเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับซึ่งมิสซิสเทเลอร์เนี่ยได้ซื้อทัวร์ของบริษัทหนึ่งนะครับเราลองมาดูนะครับว่าหลังจากที่มิสซิสเทเลอร์เนี่ยเขาไปกับบริษัททัวร์นี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผู้สนทนานะครับตามที่เขียนในบทสนทนานะครับก็จะมีอันนี้นะครับ Travel Agent นะครับก็คือตัวแทนของบริษัททัวร์นะครับหรือตัวแทนบริษัทนำเที่ยวนะครับคู่สนทนานะครับของ Mrs. Taylor ซึ่งเป็นคู่สนทนาของ Mrs. Taylor นะครับ Travel Agent หรือตัวแทนก็ถามว่า Mrs. Taylor how was the trip ครับ how was the trip ก็คือถามว่าการเดินทางนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับเขาใช้คำว่า was ซึ่งเป็นกริยาช่องที่2นะครับก็คือสิ่งที่ได้เกิดขึ้นไปแล้วนั่นเองการเดินทางเป็นยังไงบ้างนะครับที่ไปใช้บริการของบริษัททัวร์ของเขา Mrs. Taylor ก็บอกว่าyou said that ก็คือตามที่คุณบอกนะครับบอกอะไรอ่านต่อไปอีกนะครับ everything was going to be wonderful ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับwas going to be wonderful ก็คือจะเป็นสิ่งที่พิเศษมากหมายความว่าการที่ไปกับบริษัททัวร์บริษัทนี้นะครับจะเป็นการเดินทางที่คุ้มค่านะครับพูดง่ายๆ well it wasn't Mrs. Taylor ก็บอกว่าเนี่ยนะมันไม่เป็นดังที่พูดคุณบอกว่ามันจะ wonderful ใช่ไหมแต่ Mrs. Taylor เขาบอกว่า it wasn't ก็คือมันไม่ได้เป็นแบบนั้น There was no one to pick us up at the airport There was no one ก็คือไม่มีใครเลยนะครับ To pick us up ก็คือไปรับพวกเราที่สนามบินนะครับคำว่า airport ก็คือสนามบินฝ่ายตัวแทนก็บอกว่า but your hotel reservation was okay wasn't it แต่การสำรองที่พักของคุณเนี่ยมันราบรื่นใช่ไหมไม่เป็นไรใช่ไหมคำว่าโอเคก็คือ alright นั่นแหละนะครับมันดีใช่ไหมเขาถามเป็นลักษณะของ question tag นะ wasn't it ก็คือเป็นคำถามพ่วงท้ายนะครับถามว่าใช่ไหม Mrs. Taylor ก็บอกว่า they said they hadn't received นะครับ they ตัวนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในโรงแรมนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้รับนะครับ hadn't received any reservation ก็คือการสำรองที่พักใดๆนะครับคำว่า reservation ก็คือการจับจองหรือสำรองที่พักนั่นแหละนะครับในบริบทนี้นะครับในชื่อของพวกเรา in our name นะครับ and beside และยิ่งไปกว่านั้นhotel was full โรงแรมที่เราไปนี่ก็เต็มหมดแล้วตัวแทนการท่องเที่ยวก็บอกว่า I'm so sorry ก็คือเขาแสดงการขอโทษนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วเขาก็ถามต่อว่า why didn't you call us ก็คือทำไมคุณไม่โทรหาเราล่ะคำว่า us ตัวนี้ก็คือโทรมาที่บริษัทซึ่งในบริษัทนี่เขาก็จะมีพวกเจ้าหน้าที่ใช่ไหมครับคอยให้ความสะดวกก็ถาม Mrs. Taylor ว่าทำไมถึงไม่โทรมาล่ะMrs. Taylor เขาบอกว่า at 1 o'clock in the morning 1 o'clock in the morning ก็คือในช่วงตีหนึ่งนะก็ถามว่าตีหนึ่งเนี่ยนะจะให้เราโทรไป
Anyway they got us a room in another hotel อย่างไรก็ตามนะครับ they ก็คือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่โรงแรมนะครับที่ไปที่แรกนะฮะก็แนะนำไปที่ another hotel ก็คือที่โรงแรมอื่นนะครับตัวแทนการท่องเที่ยวนะครับก็บอกว่า I apologize นะครับคำนี้เป็นคำกริยานะหมายถึงขอโทษ for the inconvenience the inconvenience ก็คือสิ่งที่มันติดขัดนะครับก็สิ่งที่มันไม่สะดวกนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือความยุ่งยากนั่นแหละอะไรต่างๆที่มันยุ่งยากระหว่างการเดินทางของมิสซิสเทเลอร์ but the beach นะครับตัวแทนก็เลยเหมือนจะเปลี่ยนเรื่องนะพูดถึง the beach ก็คือชายหาดเนี่ยที่แนะนำไปถามว่า fabulous ไหมนะครับ is really fabulous isn't it มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยใช่ไหมมิสซิสเทเลอร์ก็บอกว่า it was so crowded โอ้โหคนเยอะมากนะ crowded เนี่ย you couldn't swim ก็คือไม่มีที่ให้เราว่ายได้เลยคนแน่นไปหมดนะครับ and the water was polluted น้ำก็สกปรกนะฮะส่งผลให้นะครับมิสซิสเทเลอร์บอกว่า I got sick เพราะป่วย and had to go to the hospital น้ำซ้ำต้องไปโรงพยาบาลด้วยนะครับตัวแทนการท่องเที่ยวนะครับสำนักงานท่องเที่ยวก็บอกว่าI'm so sorry นะครับเขาเสียใจอย่างสุดซึ้งเลย You had such a bad experience ที่คุณได้ประสบการณ์นะครับ experience นี่ก็คือประสบการณ์ที่คุณต้องเจอกับประสบการณ์ที่มันแย่ๆแบบนั้นนะครับ What can we do to compensate you What can we do ก็คือเราทำอะไรได้บ้างที่จะชดเชยนะครับ compensate ก็คือชดเชยให้คุณกับสิ่งที่เกิดขึ้น Mrs. Taylor ก็บอกว่า maybe you can reimburse นะครับบางทีคุณอาจที่จะนะครับ reimburse ก็คือรับผิดชอบด้วยการคืนเงินนะคืนค่าใช้จ่ายนะครับ reimburse for our expense นะครับซึ่งคำว่า expense ก็คือค่าใช้จ่ายที่ใช้ไปเนี่ยรวมทั้งนะครับ including the hospital cost ก็คือค่าใช้จ่ายในระหว่างที่เข้าโรงพยาบาล they didn't accept นะครับ they didn't accept the medical insurance medical insurance ก็คือประกันสุขภาพประกันสุขภาพตัวนี้มาจากไหนนะครับมาจากบริษัทนั่นเองซึ่ง Mrs. Taylor บอกว่า the medical insurance เนี่ยที่ซื้อมาจากบริษัทของคุณนี่แหละย้อนไปที่ day นิดหนึ่งนะครับday ตัวนี้ก็คือน่าจะเป็นโรงพยาบาลนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย Mrs. Taylor เขาพูดถึงค่าใช้จ่ายนะครับเนี่ยเป็น hospital cost นะครับพอไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วปรากฏว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยไม่รับ medical insurance ซึ่ง Mrs. Taylor เนี่ยซื้อมาจากบริษัทที่จัดทัวร์ของบริษัทนี้นั่นเองนะครับครับก็ขอจบการอ่านบทสนทนาของเรื่องนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ